น่าจะเอาเป็นหน้าที่ผมเลยก็จะแหลกเลยมาโลกเหรอมันจะได้โต๊ะขนาดมันวางเค้กอะไรเงี้ยแล้วเราจับมันจะไปอยู่
เดียวเนี่ยเหรอ